คันนี้คือ New Honda CUVe เป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้า 100% ที่สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 70 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 6 กิโลวัตต์ และความเร็วสูงสุด 83 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถตั้งระบบการขับขี่ได้ 3 โหมด มีทั้งปกติ สปอร์ต และประหยัด และมีระบบช่วยถอยหลังหรือว่า reverse assist ด้วย ไฟจะเป็นแบบ LED ทั้งหมดเลย หน้าจอเป็น TFT มี Smart Key และมี USB Type C ตรงช่องเก็บของ คันนี้จะไม่ได้วางจำหน่ายแต่จะเป็นการเปิดให้เช่าเฉพาะรุ่น Standard ที่มีราคา 4,000 บาทต่อเดือน คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจลองแวะไปชมกันดูนะครับ